สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมารวบรวมไฟล์จากในโฟลเดอร์กันนะครับวิธีการก็คือเราจะใช้ Power Query นะฮะแบบการสร้าง Custom Function เองนะครับวิธีการอย่างไรนะครับเรามาดูข้อมูลกันเรามีข้อมูลนะฮะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ Sale by Month นะฮะเข้ามาในโฟลเดอร์จะพบว่ามี4ไฟล์เก็บข้อมูลแยกกันตามเดือนนะครับ ไฟล์แรกเป็นเดือนมกรา01นะครับ0203แล้วก็04เป็นเดือนเมษานะฮะข้อมูลในแต่ละไฟล์จะข้อมูลลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับก็คือจะมีวันที่นะครับแล้วก็มี Product ID Product Name Category Grade Quantity แล้วก็ Price นะครับใน1ไฟล์จะมีทั้งหมด3 Worksheet นะครับมี Worksheet ที่1ชีทที่2และชีทที่3โดยชีทที่2และ3จะไม่มีข้อมูลเป็นชีทเปล่าข้อมูลจะมีเพียงแค่ชีทที่1ซึ่งจะมีตารางอยู่1ตารางชื่อ Table 1นะครับ ขั้นแรกนะครับเราสร้างไฟล์ขึ้นมา1ไฟล์ก่อนเอาไว้รวบรวมข้อมูลจากทุกไฟล์มารวมกันนะครับผมขอสร้างเป็น Excel ไฟล์ขึ้นมา1ไฟล์ตั้งชื่อว่า Query 1นะครับเปิดเข้ามาในไฟล์นี้นะฮะจากนั้นเราต้องระบุว่าเราจะดึงข้อมูลจากโฟลเดอร์ใดนะฮะเราไปที่ Data ตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปที่ Get Data from File แล้วก็เลือก From Folder จากนั้นเราไปเลือกไฟล์ที่เราเลือกโฟลเดอร์นะครับเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการดึงข้อมูลในที่นี้ผมเก็บข้อมูลไว้ที่ Cell by Month นะฮะผมเลือกเป็น Cell by Month กด Open อ่าตอนนี้มันมี Pop up ขึ้นมา Pop up นี้บอกอะไรบ้าง Pop up บอกว่าในโฟลเดอร์ชื่อ Cell by Month ตอนนี้มีทั้งหมด4ไฟล์นะฮะชื่อไฟล์ตามนี้01 02 03แล้วก็04นะครับเรากด Transform Data ตรงนี้ได้เลยหลังจากการกด Transform Data เสร็จนะครับมันก็จะพาเรามาสู่หน้า Power Query นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับเราต้องสร้างตัวsample ไฟล์ขึ้นมาก่อนเป็นไฟล์ตัวอย่างนะฮะเราไปที่คอลัมน์ที่ชื่อ content นะครับที่ช่องแรกนะครับเราจะเห็นไฟล์อยู่1ไฟล์ตรงนี้เราคลิกขวาแล้วก็ add as new query ได้เลยตอนนี้มันสร้างไฟล์ตัวอย่างขึ้นมาไฟล์หนึ่งแล้วเราตั้งชื่อไฟล์นี้ว่า sample นะครับ ถัดมาการสร้างฟังก์ชันต้องการพารามิเตอร์1ตัวที่เชื่อมโยงกับไฟล์นี้นะครับดังนั้นเราไปที่ Home แล้วก็ Manage Parameter กด New Parameter นะครับมันก็จะตั้งชื่ออัตโนมัติมาให้ว่าเป็นพารามิเตอร์1นะฮะเราไปที่ท้ายตอนนี้ของเราเป็นไฟล์เพราะฉะนั้นต้องเลือกเป็น binary นะครับ suggested value ก็เป็น binary แล้วก็ default value เป็น sample นะฮะเพราะว่าเราสร้าง sample เอาไว้ตรงนี้แล้วนะฮะมันก็จะสัมพันธ์กันนะฮะกดโอเคสร้างพารามิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะถัดไปเราต้องสร้างตัวไฟล์ตัวอย่างขึ้นมานะฮะ การสร้างไฟล์ตัวอย่างเราคลิกขวาตรงนี้นะครับไปที่ New Query แล้วก็ไปที่ Other Source แล้วก็กด Blank Query จากนั้นตรง Formula Bar ตรงนี้เราต้องการข้อมูลจากไฟล์ Excel นะฮะเรากด
เท่ากับแล้วก็ excel workbook แล้วก็เปิดวงเล็บ parameter หนึ่งเป็นตัวที่เราสร้างไว้กดแท็บเลือก parameter หนึ่งคอมมาเป็น noun แล้วก็เป็น true นะครับ enter ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ข้อมูลที่มานี้มีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ข้อมูลที่มันแสดงให้เห็นว่าในไฟล์ตัวอย่างของเรามีข้อมูลอะไรบ้างก็คือมันมีทั้งหมด4ชีตนะฮะเป็นชีตที่1ชีตที่2ชีตที่3ลักษณะตัวนี้ก็คือเป็นชีตนะครับตรงนี้แล้วก็มีเทเบิลอยู่1เทเบิลนะชื่อเทเบิล1นี่เทเบิล1นะฮะ ลักษณะก็เป็นเทเบิลนะฮะตามข้อมูลเราลองมาดูข้อมูลชีต1นะฮะชีต2เป็นชีตว่างไม่มีอะไรชีต3ไม่มีอะไรเทเบิลเป็นเทเบิล1สังเกตนิดนึงว่าตรงนี้กับตรงนี้มันต่างกันอย่างไรนะฮะที่เทเบิล1หัวตารางตรงนี้นะฮะจะเป็นชื่อคอลัมน์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าที่ชีต1ตรงนี้นะครับหัวตารางมันยังเป็นคอลัมน์1 2 3อยู่ความแตกต่างก็คือการที่เราเลือกลักษณะเป็นชีตนะครับมันจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนชีตนั้นไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในเทเบิลหรือนอกเทเบิลก็ตามนะครับในทางกลับกันถ้าเราเลือกข้อมูลเป็นเทเบิลเราก็จะเห็นข้อมูลที่อยู่ในเทเบิลนั้นเท่านั้นข้อมูลที่อยู่นอกเทเบิลเราก็จะมองไม่เห็นนะครับในที่นี้เราต้องการเทเบิลเราเลือกไปที่บรรทัดนี้นะครับเป็นเทเบิลกดเข้าไปเลยมันก็จะกระจายข้อมูลออกมาเป็นข้อมูลที่เราต้องการแล้วนะฮะจากนั้นขั้นตอนถัดไปก็คือเราต้องสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับเรากดที่ query 1ตัวนี้ขอโทษทีครับนิดหนึ่งตัวนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น transform นะเพราะว่าเป็นไฟล์ตัว query ที่เราเอาไว้แปลงข้อมูล transform ข้อมูลต่างๆนะฮะถัดมาเราจะสร้างฟังก์ชันนะครับไปที่ transform คลิกขวา create function นะครับแล้วก็ตั้งชื่อฟังก์ชันผมตั้งชื่อฟังก์ชันเป็น fn underscore combine กด enter ตอนนี้ฟังก์ชันถูกสร้างเรียบร้อยแล้วผมย้าย sample file ตัวนี้นะครับจะย้ายขึ้นไปอยู่รวมกันตรงนี้เพราะว่าตัว sample file ตัวนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของก้อนนี้นะครับมันจะได้ไปอยู่รวมกันการย้ายก็คือกดแล้วก็ลากขึ้นไปแล้วไปปล่อยในกลุ่มมันได้เลยการสร้างฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาใช้ฟังก์ชันกันการใช้ฟังก์ชันก็คือเราต้อง revoke ฟังก์ชันนั้นออกมานะโดยการสร้างคอลัมน์ใหม่วิธีการนะครับมาที่ตรงนี้นะครับเลือกที่ Cell by Month Add Column แล้วก็ Revoke Custom Function ตรงนี้นะฮะกดเลยมันก็จะบอกว่าคอลัมน์ Name New Column ชื่ออะไรไม่ต้องไปเปลี่ยนเราตั้งชื่อเป็น Custom เหมือนเดิมฟังก์ชันที่เราจะ revoke ขึ้นมาชื่อ fn custom นะฮะโทษที fm combine นะฮะตัว parameter เป็น content กดโอเคได้เลยก็จะมีคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา1คอลัมน์นะฮะข้อมูลในคอลัมน์นี้ก็คือจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในไฟล์แต่ละไฟล์นะครับอย่างบรรทัดแรกเป็นของเดือน1เป็นแจนนะฮะบรรทัดที่2เป็น February บรรทัดที่3เป็น March นะครับขั้นตอนถัดไปเรา expand ข้อมูลออกมาก็คือการกระจายข้อมูลจากตารางนี้ออกมานะฮะวิธีการก็คือมาที่ปุ่มตรงนี้
กดไปนะฮะแล้วก็ผมเอาติ๊กตรงนี้ออกนะฮะแล้วก็กดโอเคข้อมูลก็จะถูกกระจายออกมาเรียบร้อยนะฮะทีนี้ข้อมูลส่วนหน้าก็คือด้านเนี้ยเราจะไม่เอาแล้วสามารถลบทิ้งได้เลยนะฮะการลบก็คือไปที่คอลัมน์นะฮะแล้วก็กด remove ได้เลยนะฮะอย่างนี้ หรือถ้าจะลบหลายๆคอลัมน์พร้อมกันก็คือเลือกคอลัมน์แล้วก็ไปที่คอลัมน์ปลายกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกกดเลือกคลิกขวาแล้วก็ remove column เสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่ home นะฮะกด close and load ได้เลยพอ close and load ปุ๊บทีนี้ข้อมูลของใครออกมาเป็นลักษณะนี้นะฮะเป็นชีทเปล่าๆเดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อน ถ้าเกิดข้อมูลมันไม่ออกมาที่ชีตนะครับวิธีทำก็คือไปที่ Data แล้วก็ Query and Connection นะครับเพื่อเปิดโซนฝั่งนี้ออกมานะฮะแล้วก็ไปที่ Cell by Month ตัวนี้คลิกขวา Load to แล้วเราก็จะเลือกเป็น Table นะฮะแล้วก็ผมเลือกเป็น New Worksheet เพื่อที่จะโหลดข้อมูลไปที่ชีตใหม่กดโอเค เรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้มีติดอยู่นิดหนึ่ง date มันเป็นตัวเลขแทนที่จะเป็นวันที่นะฮะเดี๋ยวเราต้องกลับเข้าไปแก้นิดหนึ่งวิธีการกลับเข้าไปแก้ก็คือไปที่ query ที่เราสร้างไว้ชื่อ cell by month นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปอ่าเราจะเห็นว่าหัวคอลัมน์ตอนนี้นะฮะมันเป็น A B C แล้วก็1 2 3ทุกคอลัมน์เลยหมายความว่ามันยังไม่ได้ระบุ type ของข้อมูลให้ในแต่ละคอลัมน์นะฮะ Power Query นะเราต้องระบุประเภทของข้อมูลทุกครั้งนะฮะว่าข้อมูลเป็นอะไรเช่นเป็นตัวเลขเป็นตัวหนังสือเป็นค่า true false หรือเป็นอะไรอื่นๆนะฮะอย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะฮะคอลัมน์นี้เป็นวันที่เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็น format ของ date ก็คือกดที่ตรงนี้เลยแล้วก็กดเลือก format ของข้อมูลเป็น date มันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปร่างปฏิทินตรงนี้นะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วทีนี้คอลัมน์ที่เหลือถ้าเราจะเปลี่ยนพร้อมกันทั้งหมดนะทีเดียวเราทำได้โดยเลือกคอลัมน์แรกแล้วก็เลื่อนไปเลือกคอลัมน์สุดท้ายกด Shift ค้างไว้นะครับกดเลือกคอลัมน์สุดท้ายแล้วก็ไปที่ Transform แล้วก็ Detect Data Type เรียบร้อยนะฮะมันก็จะ Auto Detect เองไปที่ Home แล้วก็ Close and Load again นะเรียบร้อยตอนนี้ข้อมูลมาครบถ้วนแล้วนะฮะเดือนหนึ่งนะแล้วก็เดือนสองตรงนี้เดือนสองแล้วก็เดือนสามครับถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ